ให้ถ่ายเหวตรงนั้นโอเคมาจากจุดที่โอ้ยมันจะได้อย่างหรอกเจ็บกระแทกต้องตัวต้องโยกดีๆอย่าไปกระแทกรถอันนี้ดูวิวไม่มีพญาเสือโคร่งไม่มีซากุระไฟดอกห่อนเดินขึ้นเลยนะท้องฟ้าสวยใสมากเลยแป๊บเดียวมืดแล้วมีแต่แสงสีที่มันมืดทึมพอมีแดดปั๊บก็ออกมาปิกนิกมานั่งนอกบ้านต้องคำเอาไว้ย้ายกระแทกกันดอกสีมันสีตัวนู้นก็จะเข้มอันนี้ออกสีออกอ่อนครับเข้มกระแทกโอ้ไหลเมื่อกี้จะปิดแต่ปิดไม่ได้รถขยับพอลงไปข้างล่างก็ลืมปิดรถขยับไปมาปิดไม่ได้เขาปลูกแบบเหมือนกับรักษาหน้าดินนะแต่ว่าอันนี้เป็นผลพลอยได้เหมือนกับมันขึ้นได้ดีเมื่อเทียบกับไม้อื่นๆหรือเปล่าแล้วกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเลยพอดอกฝุ่นเต็มๆนี่กินฝุ่นแบบใหม่ๆอยู่เลยพยาจุดสุดท้ายมั้งก็เลยรถมารวมพลอยู่นี่แล้วทุกจุดบางจุดมันเขาไปก่อนไงไปก่อนแล้วค่อยแวะกลับมาขาลง
แต่จุดนี้ยังไงก็ต้องแวะ พื้นที่กว้าง พื้นที่กว้างมาก